Hello， 大家，灵魂重生第12集最终回。帕兰、Cam 和女鬼的决战进行到一半，目前看起来帕兰似乎落了下风，但是别急，别忘了山神给的那把武器目前还没派上用场，以及跟他们同一个阵线的那位高僧还气定神闲的继续坐在那边念经，一切还尚未成定局。我们继续来看看他们的决战最终结果究竟如何，这些人的命运或者鬼的命运又将何去何从？不应该让 Cam 看着帕兰战斗的哦。เชื่อใจพ่อครูไว้ 他在一旁感觉就是会影响到帕兰。让帕兰受伤，这可能比直接攻击 Cam 对 Cam 而言还要更加残忍。高僧，高僧也坐不住了。Cam， 你不要做傻事啊！帕兰还没输啊。虽然我知道你看得很痛苦。หยุดเถอะครับแค่ได้ชีวิตผมไปก็พอใช่ไหมครับผมจะออกไปเองครับก็ออกมาสิจะปล่อยคนอื่นไปเถอะนะครับคุณลำพึงห้ามบ่นอยู่นั่นแหละออกมาสิสัญญาใช่ไหมครับว่าคนอื่นจะไม่เป็นอะไรกูไม่มีเหตุผลอะไรต้องสัญญากับมึงCam， 你不要真的就走出去了哎，他都还没答应你要放过其他人。พ่อครูเคยเข็มยังไม่กลับมาอีกเหรอพี่ก่อนหน้านี้พี่เสียงแปลกๆจากทางป่าด้วยพี่ควรกลับเข้าไปดูไหมอะอย่าเพิ่งพี่อันตรายไอ้ชานตอนนี้ไอ้เข็มไม่อยู่ปะ有他在开车啊，你要让他感应哦。ผมรู้สึกได้ว่าเข็มยังอยู่ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยนะครับผมกำลังไปหาเจที่หอไอ้เข็มพี่พอจะส่งคนมารับพวกผมได้ปะแต่ยังไงพี่ก็จะส่งเขาไปรับเจส่งให้ฉันมา有够浮夸的，他们几个应该也赶不过来扭转局势了吧？ดิฉันขอร้องละแต่ขอให้โยมตอบคำถามอาตมาสักข้อหนึ่งได้ไหมดิฉันไม่มีเวลามาฟังท่านเล่นลิ้นตอบมาเถอะอาตมาอยากรู้ 高僧果然气势没在输的。ว่าจริงๆแล้วโยมต้องการอะไรกันแน่ดิฉันต้องการชีวิตไอ้เข็มเพียงผู้เดียวพอได้ฆ่าชีวิตเด็กหนุ่มคนนี้ไปแล้วนะแล้วโยมได้อะไรได้สะสางความแค้นเท่านั้นเองหรือเท่านั้นกูก็พอใจแล้วต่อให้กูต้องตกนรกขุมที่ลึกที่สุดกูก็ยอมอาตมาต้องขอโทษเพราะเรื่องทั้งหมดมันไม่จบเท่านี้หรอกนะ我就说他一定还藏别招吧。哇哦！我想起来了，那个时候帕兰说他爷爷说他前世跟娜迦有姻缘，说的就是那个山神吧？那个山神就是蛇的化身。哇！可是这样子施一次法之后，对他消耗很大吧？นั่นไม่ใช่อาวุธที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหม高僧也一脸疑惑吗？他们没有先讲好吗？พ่อครูบอกว่าพ่อครูได้มาจากท่านเจ้าป่าเจ้าเขาถ้าอย่างนั้นร่างกายมนุษย์ต้องทนไม่ได้你们现在有时间在那边闲聊吗？那个女鬼消失了吗？พ่อครูไม่เคยเห็นบอกผมเลยกูขอชื่นชมการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของมึง还没消失吗？กำจัดบริวารกูสักเกลี้ยงในทีเดียวทำตามที่ลำพึงบอกเถอะครับผมพร้อมแล้ว结果这样子开大招之后，还是没有扭转局势吗？อย่าได้แกถอยกลับไป看嘛，帕兰为你拼上性命，不是让你这样束手就擒的耶。มึงต้องรู้สึกอย่างที่กูรู้สึก
ยปล่อยให้มีคนตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ไม่ทำอะไรเลยครั้งนี้ผมทำแบบนั้นไม่ได้อยู่แล้วครับ ได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บเจ้าค่ะ ออกมาไวๆนะจ๊ะ ไม่จริงจ้ะไม่จริงเลยจ้ะ你看吧，大仇得报之后，然后呢？你爽快吗？事到临头，突然开始哭泣。ลาก่อนนะครับ 这段是剪辑失误吗？刚刚不是就已经被抬起来了？ มึงรู้สึกเยี่ยงไรที่ต้องเห็นคนรักตายไปต่อหน้า 什 โด 么 ยที่ทำกับอะไรไม่ได้ 什么鬼呀、帕兰跟你无冤无仇哎、什么？什么？啊！ อาคมพอคู่ แกกล้ากลัวมัน ให้มีสติข้าคู่สู้สู้ ตั้งสติไว้เทวัต 你们还可以来这边帮忙哦！你们不是都已经去投胎了吗？ มึงมาได้ยังไง 我也很想问， เมตรุวนาคะมหิตเขตเต ปล่อยกู 妈妈这么强哦！ เธอเองก็เป็นแม่คน เธอคงเข้าใจว่าทำไมฉันถึงปล่อยไปไม่ได้ สักกะสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณสักกะทาวุธัง รัตเตจะทลิเขวิมาเนทิปาลัก เอเตสัง อานุภาเวนะ กูจะสะกดมึง ไม่ให้มึงจองล้างจองผลาญใครได้อีก เดี๋ยวอาตมาขอบิณฑบาตวิญญาณของนางได้ไหม 哦，也是啦，不能再这样子冤冤相报何时了下去了。 หยุดเธอลำพึง ท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย ไม่เกี่ยวแล้วจักเสือกทำไม กูจะเอาไอ้เท่านี้ไปแน่ หลวงปู่เขาขอไว้นะจ๊ะ 什么意思？ ให้ได้เราก็ชะตาต้องกัน ครั้งเสียที 哈？ อีกครั้ง 我就知道这个高僧一定还有什么故事。前面就说过他认识这个女鬼吗？那个高僧不会还是他的孩子转世的吧？ ให้เติบใหญ่สมบูรณ์ โอ้โหลูกพี่ ปล่อยวางซะเถิดโยมแม่ 哎呀，难怪和尚要为女鬼求情，原来曾经是母子。你假如赶紧去投胎，搞不好在另一世就早就跟你的孩子相遇了。 ฉันขอโทษนะเข็มฉันจะไปชดใช้กรรม แล้วกลับมาเจอเขาอีกครั้ง ถ้าเธอจักให้ฉันชดใช้เยี่ยงใด ฉันจักทำทุกอย่าง อย่าทำแบบนี้เลยครับ 嗯， อยู่ที่เธอจะเลือกเลยนะเข็ม หากเป็นโยมเขมอาตมาก็จะยอมรับผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดเช่นกัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับลูกเลยนะเข็ม 好不容易解脱了，现在对 Cam 来说，因为压力好大哦。 ผมคงให้อภัยคุณง่ายๆไม่ได้หรอกครับ แต่จะให้ผมเอาคืนคุณ บาปกรรมของเราก็จะผูกกันไปไม่จบไม่สิ้น 唉，是啊， คุณไปรับใช้กรรมตามควรเถอะนะครับ ขอบใจจ้ะ ขอบใจมากๆ
啊，结果这些伤其实也只是他的法术而已，让他痛，但没有真的让他受伤。 การชดใช้กรรมคงจะหนักหนาเช่นกัน แต่เราจะต้องกลับมาเจอกันอีก และเมื่อถึงวันนั้นให้อาตมา ได้ดูแลโยมแม่สักครั้งเถิด 这个和尚，如果他早一点点把事情讲出来，是不是可以不用把状态搞得这么糟？不过可能也是要让那个女鬼消耗到一定法力，才有办法跟他好好说话啦。 แม่ภูมิใจในตัวหนูนะ 妈妈这次是真的要走了吧？ ยายบ่อยู่นั่งพอคู่กับอยู่ได้อยู่ได้ล่ะ แต่เกือบอยู่บ่อยได้ย่าย โอ้คันเจ้าของอยู่ผู้เดียวบ่ได้ก็ไปอยู่กับน้องเข็มตัว 婆婆她要走了，还是不忘了给你们撮合一下姻缘。哎，不过你们既然都还没去投胎，那之前在那边办那些仪式是办心酸的哦。 好了，谢谢女鬼姐姐一路上精彩的表演哈。这位女演员真的给她比大拇指，这些 DMD 的年轻演员应该都跟她学到不少，终于可以领便当了，辛苦你了。 ขอโทษนะครับยายศรี ยายเองต่างหากต้องขอโทษหนูบุญยายมันสั้นนะ 你们都没有对不起彼此啦，婆婆并不是因为 Ken 才死的， ฉันขอโทษนะจ๊ะปู่ที่ไม่ได้อยู่รอ 但总归见到面了。 แล้วไม่ต้องรีบตามฉันไปนะ ความตายน่ะก็เปลี่ยนฝีปากของยายศรีไม่ได้หรอก 果然是老朋友。 พี่เข็ม 这两个小孩可不可以留下来？ ขอบใจนะ แล้วก็ขอโทษด้วย ขอโทษที่ชาติที่แล้ว กูทำหน้าที่พี่ได้ไม่ดีพอ 其实排外力也没什么对不起他的啦，不过无所谓了，现在大家都和解了。 ขอบคุณครับพี่วัดเข็มฝากดูแลพี่ชายฉันด้วยนะขบวนนั้นเป็นไงบ้าง เฉยๆจ้ะ ของเล่นก็น้อย ว่าจะไปเกิดใหม่ถ้าจะดีกว่า น้าฝากดูแลน้องเข็มด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องแกล้งดุเขามากก็ได้จ้ะ ครับ 哦，连妈妈都知道你对他很凶了，帕兰，你看看你。这些人也该放手让他们离开了，他们在世间最后的牵挂应该也没了吧。好了，任务结束了，赶快打电话通知一下 Jet 他们，说你们平安了。啊，跳过了 ，OK。哦，你们哦都还没有回去休整，就在这边待到白天了，好偏哦你们。好啦，恭喜 Cam 迎来新生了，21岁开始，终于是你的人生了，生日快乐！ จบสักทีนะครับพี่สุขสันต์วันเกิดนะเข็มจำคำพี่ไว้นะเข็มพี่เลือกเข็มแล้ว 哎呦，累坏了。现在要怎么由 Cam 把自己扶回去休息？他就一个人这样子拼回来，是没有出动直升机，但还是很浮夸。 คุณเข็ม 阿和尚是去哪里？第一次看 Cam 这样子比较幼稚的打闹哦，可能他的命运逼着让他不得不当小孩，现在终于可以补偿他的童年。 ขอบคุณหลวงปู่มากๆเลยนะครับที่ช่วยชีวิตเพื่อนผมไว้ แต่ว่าผมมีเรื่องสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งครับหลวงปู่รู้ตั้งแต่ตอนไหนว่านางลำพึงเป็นแม่ของหลวงปู่เหรอครับแล้วพอหลวงปู่รู้แล้วว่านางลำพึงเป็นแม่ของหลวงปู่ได้ตามหานางลำพึงไหมครับแล้วตอนที่เจอพวกเราทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะครับในป่าตอนนั้นทำไมหลวงปู่ถึงไม่บอกนางลำพึงไปตรงๆอะครับ 哎，你别说，其实倩真的是替我把所有问题问出来了哎。 บางอย่างน่ะก็ต้องปล่อยให้มันเกิด เวรกรรมที่เคยผูกพันกันมา จะได้สะสางกันได้โดยง่าย OK พ่อครูพรันจำเป็นต้องเสียอาคมที่มี 啊， โยมเข็มจึงจะเสียสละตนเอง คนที่โยมเข็มรัก จึงจะกลับมาช่วย และเมื่อถึงตอนนั้น นางลำพึงน่ะจึงจะพุ่งเป้ามาที่อาตมา
สิ่งที่นางลำพึงต้องการจริงๆ คือการได้เจอลูกของนางอีกครั้ง นางต้องรู้สึกว่าเกือบที่จะต้องสูญเสียลูกอีกครั้งหนึ่งด้วยมือของนางเอง นางถึงจะได้ปล่อยวางทุกอย่างได้ ที่หลวงปู่บอกว่าพ่อครูจำเป็นต้องสูญเสียอาคม ก็แค่ชั่วคราวนะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะสะสมมันขึ้นมาใหม่ โอเค โยมเขมอาตมาเชื่อว่าพ่อครูตั้งใจที่จะเลือกทางนี้ไว้แล้วเช่นกัน 哦，果然是得道高僧啊，真的很有智慧呀、พี่ครับผมก็เลือกพี่เหมือนกันครับ ให้ตื่นขึ้นมาไวๆนะครับ 嗯，นี่ 帕兰是不是都在装睡，等着你讲这句话？好了，一切都是最好的安排啦，你们的感情也更浓厚了，不是吗？哎喂啊！这边打光失误，刚才阳光还这么亮，这边瞬间没阳光了。 หลวงปู่บอกหมดทุกอย่างแล้วสินะ 所以帕兰确实已经跟和尚都沟通过了啦，一切的安 ต่อ 排 จาก。นี้ผมจะดูแลพี่เองนะมาส่งเสียพี่เองนะ 你有一辈子的时间慢慢 ฉัน 来 แค่เสียคมไปไม่ได้ป่วยติดเตียงซะหน่อย ชีวิตใหม่ที่เข็มได้รับหลังจากนี้ ขอมีพี่อยู่ในนั้นด้วยเรื่อยๆเลยนะ 嗯。哦，他也累死了啦，他也付出很多啦。强在遗憾吗？不能跟 Jet 过两人生活。 ในพี่เขาบอกว่าเป็นไฮโซไฮซอทำไมไม่เป็นน้องแนนดีนะครับ ผมก็เรียกได้ตลอดแต่แค่ Jet，你男朋友在抱怨的啦，你们再去仓库大战一次啊！ มึงกับพี่คาเชนนี่มีปัญหาอะไรกันวะ แต่ว่าพี่เขาพูดประมาณว่า พี่เขาเป็นคนแรกของคุณเจดตลกอะไรอะครับคุณเจด 对吗？ พี่เขาเป็นคนแรกที่ให้กูนั่งรถสปอร์ต พากูไปเที่ยว 对不起，我听完我也笑出来了。 ผมเมื่อวันที่พี่เขาพากูไปเปิดนมเบอร์อะพี่เขาให้เป็นของขวัญตอนกูอายุ68แต่กูไม่เคยไปหรอก แต่กูหลอกพี่เขาไปมาแล้ว พี่เขาเลยพาว่าเป็นคนแรกที่ได้เปิดซิงกูไง 我不理解上流人士的兴趣啊， แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ 骗不了人的啦。 คนแรกของกูคือมึงจ้ะทั้งเรื่องบนเตียง แล้วก็เรื่องหัวใจ 哎呀，这个 Jet 哦，谈起恋爱甜的要命。 สวัสดีจ้ะคนแรก 隐隐约约好像听到了恋爱的酸臭味哦，没有，你还醒着哦。知道了，现在 Jet 的弟弟有一个好对象就够了，谁破他处的我都无所谓。 หลวงปู่เกษมลืมเลยหรือเปล่านะ 什么情况？ พ่อครูถ้าอยู่กัน2 คนให้เรียกพี่ไม่ได้อยู่กัน2 คนนี่ครับ หลวงพ่อพินโยพ่อของผมเองครับ 帕兰吓得赶紧下跪。哎呦，结婚典礼立传。 หมดทุกข์หมดโศกสักทีนะ ต่อไปนี้จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสักทีนะโยม หลังเรื่องนี้จบแล้วหลวงพ่อจะสึกไหมครับ ผมแค่อยากให้หลวงพ่อได้ใช้ชีวิตคือตัวเองบ้างนะครับ 哎， อาตมาพอใจในชีวิตของอาตมาแล้วนะโยม อาตมาขอบใจพระครูมากนะ ที่อุตส่าห์ลำบากช่วยเหลือลูกชายของอาตมาไม่เลยครับ แต่อย่างไรซะก็อย่าด่วนใจนักนะ เข็มเองก็ยังเรียนไม่จบ เพียงแต่อาตมาเห็นว่าเข็มเนี่ยเพิ่งได้ชีวิตอิสระ อาตมาเลยอยากให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตเต็มที่ซะก่อน ไม่ต้องเร่งรีบลงหลักปักฐานอะไร อาตมาก็พูดไปตามภาษาของคนเป็นพ่อนะลูก สุดท้ายก็อยู่ที่ใจของโยมนั่นแหละ ลูกเข็มลุงชัย 怎么这么多人呢？ ลุงชัยเหรอ 啊 ฝากบอกพระครูด้วย ว่าลุงชัยรออยู่ข้างล่างนะ 啊？ ครับ 哦，对他现在法力失去了。 ลุงชัยถอดจิตได้แล้วสินะ 哎呦， แค่ได้โดนแล้วบอก็บ่โดนบันไดครับจะข้าวหนึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้เรื่องพระครูเบิดแล้วนะดังนั้นต่อไปนี้นะ ภารกิจดูแลทุกสุขชาวบ้านนี่
ให้ผมเห็นเด้อ OK， พวกคู่ก็ฝึกวิชาไป 5 ปีก็สำเร็จ 10 ปี 20 ปีก็ได้ แล้วสิบเรือยังให้คอยเฮ็ดแล้วบ่ 哎呀， พวกคู่เด็กก็ยังเป็นพวกคู่คือเก่าลูกมองดีขอให้แนะนำเนาะ แมน โอ้ยพวกคู่เด้อขอให้สุขภาพดีนะ รักษาสุขภาพทักหลายทุก เป็นคนดีที่มีคนรักมากมายขนาดนี้ ได้มารักได้มาดูแลลูกชายของอาตมาก็เบาใจ ผมก็เขินเป็นนะครับ อาตมาเป็นสุขใจที่โยมจะได้เจอฟ้าหลังฝนสักที 是啊，你还能站在这边害羞，就是一种幸福了。 พอจะกลับจริงๆเราก็แอบใจหายเหมือนกันนะครับ 哦，那你们任务结束要离开了，哎 พ่อ 呦。 ครูพอจะมีของขลังที่ทำให้เรียนตามเพื่อนทางบ้างไหมครับเนี่ย 哎呦，哎，他那天晚上没有赶到，没有赶来见那2个小孩最后一面 ต。อนสุดท้ายท่องไปอีกผมมาช่วยเข็มด้วยนะ ต่อจากนี้ไป ผมจะอยู่ข้างคุณเจษไปตลอดเลยนะครับ 终于可以不只是朋友了 อยู่ 吧 ดี？ก็หวาน อยากให้รู้ไว้ครับว่า ต่อให้จะเกิดอะไรขึ้น คุณเจษก็ยังมีผมเสมอนะครับ 哇，这个理工男呛突然开窍，开始讲情话。 ให้มึงยอมโดดสะพานด้วยกับกูอ่ะ กูมั่นใจแล้วว่ามึงจะไม่ไปไหน แต่คุณเจษยังไม่พูดได้ชัดเลย เราเป็นแฟนกันใช่ไหมครับ แฟน 哎 ชัด 呀， ยัง 觉得你的脸好红 ยัง 哦。 ครับ ยังไม่ชัด คุณเจษช่วย 所以这个地方是你们当初大战的地方吗？大白天的应该不会直接来一发吧？你在干嘛？该不会等着要让 Cam 偷看吧？现在听敲门声就知道是他了，不用穿衣服就去迎门了。 หลวงพ่อไปจำวัดวันหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ฉันยังไม่ได้กลับไปฝึกวิชาแปลว่าอะไรที่ทำไม่ได้ตอนเป็นโตของมึงวันนี้ฉันทำได้ 哇哦！可是你当初做灵巫师的时候不是也做了吗？虽然那个时候没有进入啦。不要关门啊！我要看呐、ทำไมชอบจ้องตาพี่จัง ตาพี่สวยอ่ะ 哇塞！ อย่าหลับตาสิฉันชอบมาจ้องใกล้กว่านี้ไม่ใช่เหรอ 他做灵巫师的时候不知道憋了多久，现在要让他一次喷发，让你体验一下你没见过的帕兰。เข็มเมียทำจริงๆ หรือแค่ตามใจพี่ เข็มทำจริงๆครับ 接下来的过程都不要有一丝一毫的勉强。 สุดทางกันนะ 这样看起来，帕兰好像真的有变瘦哦，跟上次比起来，这阵子比较辛苦哦。这次真的完全是帕兰占主导哎，上次感觉还是看刻意吊他，这次完全不是，超猛的帕兰。哇哦，像是个危险的捕食动物，进入丘窿里品尝它的猎物。这个是要拍出来的吗？
哇哦，这一瞬间上天堂了是吧？天哪！果然上天堂了，这镜头语言。 ลาแล้วครับพ่อครู 老丈人，可惜你昨晚没有听到声响，你不知道这2个人真的已经定下来了。哦 ，Cam 要离开了哈，他要回去上完学。 ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็พร้อมเปิดประตูต้อนรับเธอเสมอนะเชียว ครับพี่ ไม่ใช่แค่พี่สิ ชื่อนี้แม่พี่ตั้งให้จะเริ่มผัดกับไฟ 你说平吗？你 มีแต่แม่ที่เรียกชื่อนี้พอแม่เสียไปก็ไม่มีใครเรียกเลยครับพี่พิม 嘿嘿，只有最特殊的人可以叫帕兰的这个名字哈。一车的人就在那边看他们2个甜甜蜜蜜，道别了还要18相送。哇，真的是很高级的车子哎！车门一关上，那个踏板就收回去。 แต่ผมให้ผมหน่อยได้ไหมครับ 你大学毕业了是吧？ ก็เข้าไปได้ก็ได้ทำไมแต่งกันเสร็จไวจังอ่ะ ยังไม่ได้แต่งนะครับ เราแค่คบกันเฉย เขาหมายถึงแต่งหน้าไหม 好哦，你自己还不是晚装了吗 ？Ken 还说他们都是要见情人的，不得不化全妆哦。还是同一辆单车吗？同样的墨镜。 อ่ะถ่ายกันเถอะ เดี๋ยวจะได้กลับไปหาพี่พิมเอ้ยพ่อครู น่าจะไม่ได้ตัดแล้วนะครับ 原来如此， ถ้าจะรีบมาจริงนะ 自己太着急来见老婆了，自己冲过来了。帕兰好像没有特别打扮哦，虽然他不用打扮就很帅了。 จ้องจนหน้าผมสึกไปหมดแล้วนะครับ พี่พิม 哎呦，现在你会对他讲这种台词了？ รอนานไหมนานกว่านี้ก็รอมาแล้ว 哦，原来 ไป นะ 原来是要拍毕业照哦。เป็นงานบุญบั้งไฟกัน let's go 찬还是爱跳不跳的，但是他喜欢看着老婆快乐的样子。那个是叫的爸爸吗？ อีพ่อ 啊，是。 อันนี้ที่รักหนู ๆ สวัสดีครับคุณพ่อ ผมชาญวิทย์เจริญเกียรติปรีชาครับ ผมเป็นเกย์ครับ 这个不需要解释。 ผมสัญญาว่าจะดูแลลูกชายคุณพ่อให้อย่างดีที่สุดเลยครับ 哎呦，好啦，很真诚啦。虽然还是有点笨拙，有点僵硬，但是爸爸感受得到诚意的。 เอ้ยสบายสบายเอาเลยตามสบาย 哎呀， แนะนำตัวชื่อเต็มเลยขนาดนั้น ก็เพิ่งเปลี่ยนมานี่ครับ แล้วคุณเจตอยากเปลี่ยนมาใช้นามสกุลผมไหมครับ 要直接求婚的吗？姐姐来听着哎。什么？不是吧？ ม่วนใช่นะ ก็ขอบใจละกันที่ช่วยน้องฉันอะแต่ทีหลังช่วยกูด้วยเนาะ โดนผีเหวี่ยงหัวโขกตู้สลบไปขนาดนั้น ฟื้นก็ฟื้นคนเดียว หัวก็ไม่มี 所以你们在那之后就没有再见面了，现在才终于要来继续斗嘴。 เป็นพี่สาวเจดใช่ไหมครับ ค่ะ 什么？ พี่พิมพ์เชิญไปงานแต่งครับ อ๋อ 每个人都找到自己的 ขอบ 幸 คุณนะ 福 คะ 了。 ไว้จะไปให้ได้เลยค่ะ 健姐姐现在身边有2个男人哦 พี่。พิมจะแต่งงานเหรอครับ จะมาเป็นแขกงานแต่งหรือว่ามาช่วยงานก็ได้นะ พี่พิมพ์บอกว่าจะไปเป็นอาจารย์ที่คณะแก้ว 哦， จริงจังเลยนี่คอยมาขึ้นสิกับ ไปจากที่นี่แล้ว เขาได้ไหมครับ ใกล้เคียงแล้วอีกนิดนึงจะเนทีฟครับพ่อครูครับในนี้จริงจังอยู่ไหมอ่ะ
这么多年，我可不会忘记你曾经想要追我男朋友。 มากไหมเข็มเห็นคุณพิมบอกว่าช่วงนี้ติดหมอกายภาพอยู่นี่ 哦，原来你有对象了。 พี่พงษ์เท่ากับว่าหายออกทั้งคู่แล้วใช่ไหมครับ ขอตัวพาแฟนไปดูบ้างไฟก่อนครับ ดูแลกันดีๆครับ 所以见的真爱在哪里呢？哎，在这里。我很喜欢 Jet， 从头到尾都用一种很放松的状态在演戏。 สิจุดบังไฟอะเด้อก่อนอื่นอธิษฐานก่อน ปีนี้ขอให้ฝนตกหลายๆเด้อ แล้วก็ขอให้อุดมสมบูรณ์ ลูกหลานจะได้อยู่ดีมีสุขสักเทียเด้อ สาธุ 撒兔，最后一次跟他们一起喊。哎，我也来许愿，祝我接下来一年事业爱情双丰收。 โอ้ย สุดยอด ปีนี้นะฝนตกทั่วฟ้าเด้อ 哎呀，这么灵验呐、虽然，但是这灵验过头了吧？直接把祭典的热情给浇熄了。哎呀，大家赶紧保护自己的情人离场吧 ，Cam 的衣服都透过去了。这一幕怎么有点像那个《真爱每一天》？ นะมะอาอุเอหิชยะเอหิสัพเพชนาพี่พิมทำอะไรอยู่ครับ ตัวนี้ฉีดน้ำหอมแล้วครับ 帕兰的小心机，所以帕兰刚刚念的是什么咒语？让 Cam 闻到这个香气会迷上自己的咒语吗？ เลิกแต่งงานนะ 没想到啊！ หลวงพ่อแนะนำให้แต่ง แล้วก็จดทะเบียนในวันเดียวกัน 哇，你们连结婚都有属于你们的特殊仪式，连求婚方式都很特别哦，你们。 พี่เคยบอกว่าพี่จะช่วยเข็มให้รอดชีวิตมาให้ได้ ตอนนี้พี่อยากให้เข็มใช้ชีวิตนั้นกับพี่ตลอดไปนะ 哎呀， แต่งงานกับพี่นะเข็มครับ Cam 你可不要糊里糊涂的就答应了， เข็มมาตลอด 是不是被下咒了？开玩笑哦，不需要咒语，我们 Cam 也会答应的。到最后一刻还是用小指在传情的。你们呢？什么时候结婚？要不要在同一天及时一起结婚？ เรื่องของเราก็อะไรดีครับ 你们听到他们的对话了啊？ เป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เข็มก่อน 我果然听到了。 หาเลิกกันนะ ยินดีด้วยนะไอ้เข็มยินดีด้วยครับพ่อปูกับคุณเข็มอยากจัดงานที่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะแทนให้เองเรื่องนี้น่าจะต้องถามพี่พิมนะครับ 你们是还没踢习惯吗？我看 Cam 这些年应该说漏嘴好几次了吧？ แล้วแต่พี่เลยครับ 帕兰在摸着呛，你给我注意一点。OK。后面还有彩蛋。哈？你们还收养小孩啊？但是你们养小孩煮给小孩吃的还是调理包吗？ ไทยเชฟ 哎，你们两个真的转世投胎成功了 ใส่ 啊！ ไทยเชฟไม่ใส่ผงชูรส 还用这个小孩认字的方式来给金主爸爸业配哦。 ไปตามพ่อมากินข้าวไป จะเสิร์ฟไปนี้ 这两个现在是不是真的小孩了哈？没有像那两个连同这么机敏的。 วันนี้สิงขอแม่ทำอาหารด้วยจ้ะฝีมือสิงเอง ตัวแค่นี้ทำกับข้าวเป็นแล้วเหรอ ไหนขอลองชิมหน่อยสิ 你对这两个人温柔，帕兰，他要是知道你对他们的灵魂这么严厉， ใส่ไทยเชฟไปครึ่งซองเลยเหรอลูก ก็แม่บอกว่าถ้าใส่ไทยเชฟแล้ว มันจะอร่อยมากๆเลยจ้ะ
完蛋了，帕兰还得了？ เผ็ดคูณ10คูณ10นี่มันเยอะมากไหมจ๊ะ อร่อยสุดๆเผ็ดกำลังดี เดี๋ยวพ่อจะกินให้หมด 我觉得你快受不了了。 โอ้ยอย่าวิ่งสิ ไม่ต้องฝืนก็ได้นะครับ ฝืนอะไรอ่ะ 当爸了还继续傲娇是吗？那个是小孩玩具哈，小孩在天上都没有玩具玩，现在多给他们一点。 มันเป็นเวรเป็นกรรมฉันแหละ ฉันเคยใช้ไม้เรียวตีท้องเอกมันเยอะ แสบแต่มีความสุขนะวันนี้พี่ได้ขอบคุณเข็มหรือยัง ไม่ต้องขอบคุณทุกวันก็ได้ ก็พี่รักเมียพี่นี่ 哈，真好哈！结婚养小孩之后，还是不忘了每天要说爱，每天要感恩。 อยากได้จูบรสเผ็ดไหม 火辣辣的吻是帕兰心中的热情啊！ เจ้าเสือเจ้าสิง 投胎转世了，还是逃不过谈恋爱被他们偷看的 โซน 命 อีก 运 แล้ว。นะ มานี่เลย 完结撒花，朋友们，不知道大家对于这个结局还满意吗？我自己是非常的满意，非常的圆满啦。看到他们后来解决了诅咒的问题，终于过上幸福快乐的生活，甚至还结婚带孩子了，哇，这真的是圆满到不能再圆满的这个结局。最后他们解决女鬼的问题的方式是让她和她的孩子，也就是这一世的那个老和尚相遇。原本的女鬼觉得自己就没有希望了，所以这几百年来，她唯一支撑她的信念就是要复仇。但是当她知道原来她的孩子还在这个世上的时候，也让她决定去赎罪，去偿还自己该偿还的一切。早就说了，其实过这么多年 ，Cam 也不是当初那个小女孩了，现在在复仇早就没意义了，早该放下了。不然最后也是让他们就此放下了。而在整件事情之后，Chan也替我们问了老和尚很多的问题哈。为什么老和尚不着想？为什么老和尚在帕兰陷入困境的时候不救他？等等等等的问了好多。老和尚也就和盘托出了他的计划。如果不经历这一切，那个女鬼肯定无法大彻大悟的。所以让它发生，这是最好的结局。我觉得下意识的反应，听到这边会觉得，哎，怎么这样？所以一切都是你计划好的吗？他们根本不需要陷入那些危机吗？我们观众前面都是被耍了吗？但是其实，如果大家是有信仰或者是相信灵性那方面的，应该都有听过一句话：一切的安排都是最好的安排。有些我们不希望它发生的事情，其实从神的角度或者从更高维度的角度来看，这些都是得发生的。有点对应到圣经里说的那句话：神造万物，各按其时，成为美好。又或者很多有在接触灵性的人常常讲的：凡事发生，必有利于我。这两句话可能细微的意思不太一样哦，但其实殊途同归，就是让你去接受眼前发生的一切。等到事过境迁再回过头来看，你会感恩的。也许大家可能还是会怨恨，如果没有诅咒的话 ，Cam 这辈子早就幸福了，根本不需要经历这一切磨难之后才终于收获幸福。但如果没有这一切，可能 Cam 他不会成为更好的人 ，Cam 他不会成长，他不会去弥补他这前世跟 Pawa 所发生的遗憾。然后如果没有 Cam 的诅咒，可能 Jet 跟 Chan 也不会在一起。所以这么说起来，他们也不仅仅是成全了自己的姻缘，还成全了另一对的姻缘哈，甚至还不止这一对。那个 Pong 跟平也因此找到了真爱，还有 Jen 跟那个 Kachan 两个人也似乎有要越走越近的意思哈。总而言之，神的智慧或是更高维度的智慧，可能不是我们用我们的逻辑可以去解释清楚的。大家听我这样讲，是不是有点意外？我平常看剧最注重逻辑的，常常在那边挑剧情的逻辑毛病，结果现在居然讲出这种话。其实这也是我近些年来在学习的。有的时候发生在我们生活里的事情，真的就是没有逻辑的。能做的事情就是去接受它，让它发生。时间到了，我们自然而然就会明白这一切。这只是我看这个故事得到的一点点小小启发啦，大家认同也好，不认同也罢，也许生命也会让你在最好的时刻听懂我现在的话。
行，谢谢这部剧带给我精彩的观剧体验，也谢谢你各位陪我到现在，真的是感谢各位的敲碗，才让我没有错过这部剧。虽然这真的是一个非常漫长的旅程哈，真的是剪影片剪到快发疯了，但是现在回头看，这一切都是值得的，一切都是最好的安排。那这部剧就看到这边了，祝福你我的人生路上都能在最好的时间发生最好的事。我们下次见，拜拜。哎，怎么还有这个画面没看到？哇，很多人哦，绝对是的，这部绝对是美好回忆，谢谢你们所有人的付出。